สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาพูดถึงความแตกต่างระหว่างนักจิตวิทยาให้คำปรึกษากับไลฟ์โค้ชว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะเพราะว่าผมมองว่าในสังคมไทยเนี่ยอาจจะยังเข้าใจสองอย่างนี้ไม่เหมือนกันคือยังมีความแบบไม่เข้าใจอยู่แล้วก็อาจจะยังมีความไม่เข้าใจอยู่ว่าไลฟ์โค้ชมันคืออะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าอธิบายให้ฟังกันนะแล้วก็เมื่อคุณรู้แล้วว่าสองอย่างนี้มันต่างกันยังไงคุณจะได้รู้ว่าเมื่อใดคุณควรจะไปพบกับใครมากกว่าหรือว่าคุณเหมาะที่จะไปพบกับใครมากกว่าคุณจะได้รู้2 อย่างนี้นะแล้วก็รวมถึงจะมาตอบประเด็นคำถามที่ว่าแท้จริงแล้วไลฟ์โค้ชเนี่ยมันหลอกกินเงินหรือเปล่าหรือภาษาชาวบ้านเรียกว่าหลอกแดกเงินหรือเปล่าว่าง่ายๆนะคือมันได้ผลจริงไหมว่าง่ายๆหรือว่ามันหลอกแดกเงินเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงประเด็นนี้กันด้วยนะแล้วก็ข้อมูลที่ผมพูดในวันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่อาจจะไม่ได้ลงลึกมากอาจจะเป็นภาพรวมมากกว่าแล้วก็จะเป็นข้อมูลที่ผมได้จากการที่ผมอ่านมาแล้วก็ได้จากการที่ผมได้พูดคุยกับนักจิตวิทยาให้คำปรึกษามีอาจารย์ผมที่เป็นนักจิตอยู่ผมก็พูดคุยกับเขาแล้วก็ได้พูดคุยกับไลฟ์โค้ชคนหนึ่งพอดีผมรู้จักกับไลฟ์โค้ชท่านหนึ่งผมก็เลยเคยคุยกับไลฟ์โค้ชคนนี้ด้วยว่าเทคนิคการโค้ชของเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยจะทำให้เรามาแยกถึงความแตกต่างระหว่าง2 อย่างนี้ได้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยโอเคแล้วพูดถึงที่มากันก่อนนะถ้าพูดถึงนักจิตเนี่ยอันนี้นักจิตวิทยาอันนี้หลายๆคนน่าจะเข้าใจกันก็คือเกิดจากการที่เขาเรียนในมหาลัยอาจจะเป็นการเรียนปตรีปโทแบบนี้นะอาจจะเป็นปโท2 ปีก็ได้อย่างเงี้ยซึ่งก็คือเป็นการเรียนที่เป็นการเรียนจริงๆเลยในห้องเรียนหลายวิชาแล้วก็อาจจะมีการเรียนเป็นแขนงของเขาเช่นอาจจะเป็นเอกทางด้านจิตวิทยาให้คำปรึกษาก็จะเป็นจิตคอนซัลท์อันนี้ก็จะเป็นแขนงหนึ่งนะแล้วก็เขาก็จะเรียนเกี่ยวกับทฤษฎีทางจิตวิทยาโดยตรงเลยก็คือเรียนทฤษฎีแล้วก็เรียนหลักการทางจิตเลยเพื่อที่จะเอามาประยุกต์ใช้อย่างถ้าเกิดเรียนจิตคอนซัลท์เนี้ยก็จะเน้นเรื่องเกี่ยวกับการพูดคุยการให้คำปรึกษาการปรับทุกข์ใช่ไหมประมาณนี้อันนี้คือที่มาที่ไปของการเป็นนักจิตก็คือเกิดจากการเรียนจริงๆมีใบปริญญาอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเป็นจิตคอนซัลท์ผมรู้สึกว่าจะต้องมีใบเซอร์ด้วยคือต้องมีใบอนุญาตด้วยถึงจะสามารถเป็นได้นะส่วนไลฟ์โค้ชเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรไลฟ์โค้ชมันเกิดขึ้นจากที่ว่ามันมาจากโค้ชนักกีฬาคือโค้ชของนักกีฬาเนี่ยจะทำหน้าที่เกี่ยวกับการฝึกสอนการเติมไฟให้นักกีฬาการเพิ่มแรงบันดาลใจให้นักกีฬานะเพื่อจะทำให้นักกีฬาเนี่ยไปถึงเป้าหมายให้ได้อาจจะเป็นเหรียญทองอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปทีนี้เนี่ยคนก็เลยมองว่าถ้าอย่างนั้นในเมื่อนักกีฬามันมีโค้ชแล้วมันก็น่าจะมีโค้ชเกี่ยวกับชีวิตบ้างก็คือไม่ใช่โค้ชนักกีฬาแล้วอาจจะเป็นโค้ชเกี่ยวกับชีวิตเพื่อที่จะทำให้ชีวิตเนี่ยไปถึงเป้าหมายให้ได้ซึ่งอาจจะเป็นการเติมไฟให้ชีวิตอาจจะเป็นการแบบปลดล็อกชีวิตอันนี้ก็ว่ากันไปเขาก็เลยมองว่าถ้าอย่างนั้นก็น่าจะมีโค้ชเกี่ยวกับชีวิตบ้างก็เลยมีคนคิดเป็นหลักสูตรเป็นสำนักของเขาขึ้นมาว่าเป็นเกี่ยวกับการไลฟ์โค้ชก็คือโค้ชเกี่ยวกับชีวิตขึ้นมานั่นเองนะครับโอเคทีนี้เรามาพูดถึงความแตกต่างระหว่างนักจิตให้คำปรึกษากับไลฟ์โค้ชบ้างว่าต่างกันอย่างไรนักจิตให้คำปรึกษาอันนี้หลายคนน่าจะพอเข้าใจอยู่แล้วก็คือเกิดจากที่ว่าเขาก็คือเรียนจิตวิทยาให้คำปรึกษาเลยก็คืออาจจะต้องไปเรียนเป็นปโท2 ปีแบบนี้แล้วก็จะเรียนทฤษฎีทางจิตอย่างเดียวเพื่อที่จะเอามาปรับใช้กับการให้คำปรึกษาคนการแบบเรียกว่าไงการแนะนำการปรับทุกข์อะไรเงี้ยก็คือจะเน้นเรื่องการให้คำปรึกษาคือเรียนทฤษฎีทางจิตวิทยาล้วนๆมาเลยอย่างเข้มข้นเพื่อเอามาใช้ในการให้คำปรึกษาของคนก็อาจจะต้องใช้เวลาเรียนระดับหนึ่งแล้วก็อย่างน้อยก็ต้องมีปโท2 ปีอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องมีเก็บชั่วโมงด้วยเพื่อจะทำให้ได้แบบใบเซอร์แบบนี้เนาะโอเคส่วนความแตกต่างของไลฟ์โค้ชเนี่ยจะไม่ได้เรียนจิตวิทยาเหมือนนักจิตจะไม่ได้เรียนเข้มข้นแบบนั้นแต่ไลฟ์โค้ชเนี่ยจะเอาทฤษฎีทางจิตวิทยาบางส่วนมาใช้คือไลฟ์โค้ชเนี่ยเขาอาจจะแบบอย่างสำนักหนึ่งเขาจะตั้งของเขาขึ้นมาใช่ไหมเขาก็คิดหลักสูตรของเขาขึ้นมาเองซึ่งเป็นหลักสูตรของไลฟ์โค้ชโดยตรงเลยมันจะไม่ขึ้นตรงกับนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์อะไรพวกนั้นจะไม่ขึ้นตรงอย่างนั้นจะเป็นหลักสูตรของเขาโดยเฉพาะเลยซึ่งอย่างไลฟ์โค้ชที่คนนิยมใช้ก็จะเป็นพวก NLP พวกนี้นะคือไลฟ์โค้ชเนี่ยบางทีมันอาจจะเอาทฤษฎีแบบทางจิตมาใช้ส่วนหนึ่งเนี้ยแล้วก็เอาวิทยาศาสตร์มาใช้ส่วนหนึ่งเอาปรัชญาศาสนามาใช้อย่างละส่วนอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาประกอบเป็นหลักสูตรของเขาขึ้นมาผมขอยกตัวอย่างหลักวิทยาศาสตร์ที่ไลฟ์โค้ชเขาใช้แล้วกันอย่างเช่นมันมีงานวิจัยหนึ่งเขาพบว่าเมื่อเราเอาน้ำแก้วหนึ่งตั้งไว้แล้วก็เราเปิดเสียงด่าเสียงคำดูถูกเสียงคำแย่ๆนะคำที่เป็นคำลบๆใส่น้ำไปเมื่อเขาเอาไปตรวจสอบปุ๊บเขาพบว่าโมเลกุลของน้ำเปลี่ยนในทางด้านที่แย่ลงคือเมื่อเอาไปเช็คโมเลกุลน้ำนะก็คือมันเปลี่ยนในทิศทางที่แย่ลงอันนี้เป็นหลักวิทยาศาสตร์อันนี้เป็นการทดลองทางวิทยาศาสตร์เลยไลฟ์โค้ชก็เลยเอาหลักวิทยาศาสตร์เนี้ยมาใช้ว่าถ้าอย่างนั้นร่างกายของเราประกอบด้วยน้ำ 70%เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราฟังแต่เสียงแย่ๆเสียงด่าเยอะๆอย่างเงี้ย
ถ้าบอกว่าโมเลกุลน้ำในร่างกายของเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนในทางที่แย่ลงก็จะทำให้สภาพจิตใจเราทำให้ร่างกายเราแย่ลงเพราะร่างกายเราประกอบด้วยน้ำ 70% อย่างเงี้ยคือเขาเอาหลักทฤษฎีวิทยาศาสตร์มาใช้ในการประกอบในการโค้ชอย่างเงี้ยยกตัวอย่างอันนี้ไม่ใช่หลักจิตแล้วอันนี้เป็นหลักวิทยาศาสตร์เฉยๆอันนี้คือสิ่งที่ไลฟ์โค้ชเขาเอามาใช้อันนี้คือทำให้เห็นความแตกต่างว่าคือไลฟ์โค้ชเนี่ยเขาไม่ได้เอาทฤษฎีทางจิตล้วนๆมาใช้นะแต่เขาเอาจิตบางส่วนเอาทฤษฎีทางจิตบางส่วนมาใช้แล้วก็เอาหลักวิทยาศาสตร์เอาหลักปัญญาเอาหลักศาสนาหรืออะไรอย่างเงี้ยเอามาปรับใช้เอามาปรับใช้เป็นสำนักของเขาขึ้นมาเองเป็นหลักสูตรของเขาขึ้นมาเองแล้วก็มาปรับใช้อันนี้คือความแตกต่างแรกระหว่างไลฟ์โค้ชกับนักจิตวิทยาให้คำปรึกษาครับความแตกต่างที่2ก็คือนักจิตวิทยาให้คำปรึกษาจะเน้นการปรึกษาโดยตรงเลยก็คือเขาจะใช้ทฤษฎีทางจิตวิทยาเนี่ยในการให้คำปรึกษาโดยตรงแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเน้นไปทางด้านเรื่องเกี่ยวกับอดีตหรือปัจจุบันมากกว่าก็คืออาจจะเน้นเกี่ยวกับว่าปมในอดีตมันเลยส่งผลให้มาถึงปัจจุบันอะไรเงี้ยแล้วก็แก้ไขกันอย่างเงี้ยก็จะเน้นเรื่องเกี่ยวกับการปรับทุกข์การพูดคุยแล้วก็เรื่องของการให้คำแนะนำเลยคือนักจิตวิทยาจะให้คำแนะนำโดยตรงไปเลยว่าคุณควรจะปรับแบบนี้นะคุณควรจะใช้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นลักษณะอย่างนั้นแต่ไลฟ์โค้ชเนี่ยไลฟ์โค้ชจะต่างออกไปคือไลฟ์โค้ชเนี่ยจะเน้นออกแนวว่าสร้างอนาคตมากกว่าคือจะออกแนวที่ว่าแบบไม่เชิงว่าแบบพูดคุยปรับทุกข์อะไรอย่างงี้แต่จะออกแนวที่ว่าเพิ่มแรงบันดาลใจจะออกแนวที่ว่าเติมไฟให้คุณอย่างเงี้ยคือแบบไลฟ์โค้ชจะออกแนวที่ว่าแบบเติมไฟให้ชีวิตอย่างเงี้ยแบบชีวิตแบบเรียกไงสมมติชีวิตคุณจะสิ้นหวังคุณก็เติมไฟให้ชีวิตอะไรแบบเนี้ยประมาณนี้นะก็คือเติมไฟให้ชีวิตแล้วก็อาจจะออกแนวแบบเพิ่มแรงบันดาลใจแบบคุณต้องแบบกระตุ้นคุณจนกระทั่งไปถึงเป้าหมายให้ได้อะไรอย่างเงี้ยอย่างเป้าหมายของคุณถ้าจะสร้างธุรกิจเนี้ยก็ต้องทำธุรกิจให้ได้นะอะไรเงี้ยจะออกแนวแบบเหมือนกับปลุกไฟในตัวคุณอย่างนั้นมากกว่าเนี่ยออกแนวเป็นไลฟ์โค้ชจะออกแนวอย่างนี้มากกว่าแล้วก็ไลฟ์โค้ชเนี่ยจะออกแนวว่าเป็นเหมือนกับเพื่อนเป็นเหมือนกับเพื่อนที่แบบอยู่กับคุณอะไรเงี้ยจะออกแนวที่ว่าแบบเป็นการเหมือนกับเพื่อนร่วมทางคุณเพื่อนร่วมชีวิตคุณที่จะให้คำแนะนำบ้างอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะออกแนวที่ว่าแบบเป็นเหมือนกับเพื่อนคู่หูเพื่อนในชีวิตคุณที่จะทำความเข้าใจกับชีวิตคุณเป็นเพื่อนไปด้วยกันประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือนักจิตให้คำปรึกษาจะให้คำปรึกษาโดยตรงเลยคือจะแนะนำเลยว่าง่ายๆว่าคุณควรจะเป็นยังไงอย่างที่ผมบอกไปก็คือเขาจะให้คำแนะนำโดยตรงเลยแต่ว่าไลฟ์โค้ชเนี่ยเขาจะไม่ให้คำแนะนำแบบนั้นคือเขาเชื่อว่าไม่มีใครรู้จากตัวคุณดีเท่าตัวคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยไลฟ์โค้ชจะทำหน้าที่เหมือนกับเป็นกระจกเฉยๆเป็นกระจกส่องให้คุณเห็นตัวคุณหลังจากนั้นคุณต้องตัดสินใจด้วยตัวคุณเองคุณต้องหาคำตอบด้วยตัวคุณเองคุณต้องแก้ไขปัญหาด้วยตัวคุณเองคือไลฟ์โค้ชจะไม่แก้ไขปัญหาให้จะไม่แนะนำให้แต่ไลฟ์โค้ชจะทำหน้าที่เหมือนกับส่องกระจกให้เฉยๆแล้วคุณต้องแก้ไขปัญหาด้วยตัวคุณเองประมาณนี้ก็คือเขาจะไม่แนะนำแนวอะไรให้เพราะว่าเขาถือว่าไม่มีใครรู้จักตัวคุณเท่าตัวคุณเองเพราะฉะนั้นปัญหาทุกอย่างคุณต้องแก้ด้วยตัวคุณเองอย่างเดียวนี่คือไลฟ์โค้ชจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับส่วนความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งระหว่างไลฟ์โค้ชกับนักจิตให้คำปรึกษาก็คือไลฟ์โค้ชจะมีเทคนิคเยอะกว่าก็คือเขาจะมีเทคนิคเรื่องเกี่ยวกับการใช้เพลงเนี้ยการใช้คำพูดในการปลุกคุณอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเทคนิคของเขาซึ่งจะมีเทคนิคที่หลากหลายแต่ว่านักจิตเนี่ยก็จะออกแนวที่ว่าปรับทุกข์กันโดยตรงเลยคือนั่งพูดคุยกันเฉยๆนั่งคอนซัลท์กันเฉยๆแบบนั้นน่ะคือนั่งพูดคุยกันเฉยๆนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือนักจิตเนี่ยอาจจะรักษาโรคทางจิตเวชไม่ได้แต่ว่านักจิตเนี่ยพอจะรู้เพราะเขาเรียนมาบ้างเขาพอจะรู้ว่าถ้าเกิดคุณเจอโรคทางจิตเวชถ้าเป็นโรคทางจิตเวชด้วยเนี่ยนักจิตเนี่ยจะส่งต่อให้จิตแพทย์ไปรักษาอย่างเช่นโรคไบโพล่าโรคซึมเศร้าถ้าคุณเป็นโรคพวกนี้เขาก็ถ้าไปหานักจิตคอนซัลท์เนี่ยเขาก็จะรู้แนวอะไรเงี้ยแล้วเขาก็อาจจะส่งต่อให้แพทย์ไปรักษาต่อแบบนี้นะแต่ไลฟ์โค้ชไม่สามารถโค้ชคนเป็นจิตเวชได้ไลฟ์โค้ชต้องโค้ชคนที่อยู่ในสภาวะเป็นปกติเท่านั้นคนที่เป็นจิตเวชคนที่เป็นซึมเศร้าแบบเนี้ยไลฟ์โค้ชไม่สามารถช่วยได้แล้วก็ไลฟ์โค้ชไม่สามารถโค้ชได้ด้วยมันอันตรายการโค้ชคนเป็นจิตเวชเนี่ยมันจะเป็นเรียกว่าไงมันจะเป็นสิ่งหนึ่งเลยที่ไลฟ์โค้ชทุกคนจะรู้ว่าเขาจะโค้ชคนเป็นโรคทางจิตเวชไม่ได้คือก่อนหน้านี้มันเคยมีข่าวดราม่าเกิดขึ้นก็คือมันมีข่าวที่ว่ามันมีไลฟ์โค้ชคนหนึ่งเขาจะโค้ชคนหนึ่งแล้วคนนั้นเป็นโรคซึมเศร้าแต่ว่าไลฟ์โค้ชไม่รู้แล้วคนนั้นปกปิดคือโค้ชไลฟ์โค้ชบอกแล้วว่าถ้าเป็นซึมเศร้าคือโค้ชไม่ได้นะไม่ให้โค้ชแต่คนนั้นเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นทั้งที่จริงๆเขาเป็นพอถึงเวลาจริงไลฟ์โค้ชก็โค้ชเลยพอโค้ชปุ๊บคนนั้นเกิดปัญหาเลยก็คือเขาคุมตัวเองไม่ได้เนี่ยคือแบบสุดท้ายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเลยแล้วก็เป็นดราม่าว่าแบบไลฟ์โค้ชเป็นโรคซึมเศร้าอะไรเงี้ยแบบทำให้คนเป็นซึมเศร้าต้องเข้าโรงพยาบาลเลยแบบอาการหนักถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ยเป็นดราม่าซึ่งจริงๆแล้วไลฟ์โค้ชเขาเตือนไว้แล้วว่าถ้าเป็นซึมเศร้าเขาโค้ชไม่ได้แต่คนนั้นเขาปกปิดเอง
อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่บอกไว้เลยว่ามันอันตรายถ้าเกิดว่าจะไปโค้ดกับไลฟ์โค้ดโดยที่เป็นโรคซึมเศร้านะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันโค้ดไม่ได้ไลฟ์โค้ดไม่สามารถโค้ดคนที่เป็นจิตเวชได้นะถ้าหากว่าคุณเป็นโรคทางจิตเวชคุณไปหาจิตแพทย์ก่อนไม่ต้องไปหาไลฟ์โค้ดเข้าใจตรงกันเนาะมาถึงเรื่องความเข้าใจผิดเกี่ยวกับไลฟ์โค้ดของคนไทยกันบ้างนะคือคนไทยเนี่ยมีความเข้าใจผิดกันอยู่หลายเรื่องเรื่องแรกก่อนเลยเรื่องแรกก็คือบางคนบอกว่าไลฟ์โค้ดเรียนไม่กี่ชั่วโมงก็เป็นได้จริงๆไม่ใช่ไม่กี่ชั่วโมงก็เป็นได้นะไลฟ์โค้ดต้องมีชั่วโมงของเขาคือไลฟ์โค้ดเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียนกี่ชั่วโมงนะแต่ว่านานไม่ใช่แป๊บเดียวจะมาเป็นได้อย่างที่หลายๆคนพูดว่าเฮ้ยไม่กี่ชั่วโมงก็เป็นได้ไม่ใช่ครับไลฟ์โค้ดมีเวลาในการเรียนเนี่ยต้องใช้เวลาเรียนพอสมควรแต่ผมไม่แน่ใจว่ากี่ชั่วโมงนะรู้แค่ว่ามันไม่ใช่แป๊บเดียวมันต้องใช้เวลาเรียนนานเพราะว่าการที่คุณจะไปโค้ดคนได้เนี่ยมันไม่สามารถเรียนแป๊บเดียวได้อยู่แล้วคุณต้องเรียนระดับหนึ่งแล้วหลังจากที่เขาเรียนแล้วเนี่ยเขายังต้องเก็บชั่วโมงอีกไม่ใช่แค่เรียนเฉยๆเรียนจบแล้วเขาต้องเก็บชั่วโมงอีกเขาถึงจะสามารถเป็นไลฟ์โค้ดได้แล้วก็มีใบอนุญาตได้คือไลฟ์โค้ดต้องมีใบอนุญาตถึงจะเป็นโค้ดได้นะคือแบบกว่าจะเรียนก็นานเนี้ยเก็บชั่วโมงก็นานถึงจะมีใบอนุญาตเป็นไลฟ์โค้ดได้เพราะฉะนั้นความเข้าใจของคนไทยที่บอกว่าไลฟ์โค้ดเรียนไม่กี่ชั่วโมงก็สามารถเป็นไลฟ์โค้ดได้จริงๆผิดครับไม่ใช่ครับเรียนนานครับความเข้าใจผิดอันที่2ก็คือมันมีคนบางคนจะไปถามจิตแพทย์เกี่ยวกับไลฟ์โค้ดซึ่งจิตแพทย์เขาเลยบอกว่าเหมือนกับว่าอย่าไปเชื่อคือเขามองว่าเป็นจิตวิทยาปลอมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเกิดเป็นประเด็นที่ว่าจริงๆแล้วไลฟ์โค้ดเนี่ยมันของปลอมหรือเปล่ามันเป็นจิตวิทยาปลอมหรือเปล่าหรือว่ามันปลอมมันหลอกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจิตแพทย์ไม่รับรองแบบเนี้ยทีนี้เนี่ยอันเนี้ยมันต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าคือที่มันเป็นแบบนั้นมันเป็นเพราะว่าไลฟ์โค้ดก็คือไลฟ์โค้ดเขามีหลักสูตรของเขาเองเขามีสำนักของเขาเองซึ่งมันไม่ได้ขึ้นตรงกับทางจิตวิทยานึกออกไหมคือจิตแพทย์นักจิตอย่างเงี้ยเขาจะเรียนของเขาเป็นเรียนศาสตร์ทางจิตวิทยาล้วนๆเลยคือเรียนทางจิตเป็นหลักเลยอย่างเงี้ยแต่ไลฟ์โค้ดเนี่ยไม่ได้เรียนแบบนั้นอย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ว่าไลฟ์โค้ดเนี่ยเขาอาจจะอิงทฤษฎีทางจิตบางส่วนมาใช้แค่นั้นเองแล้วก็เขาอาจจะเอาหลักวิทยาศาสตร์หลักปรัชญาหลักศาสนาพวกนี้มาประยุกต์ใช้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นตรงกับทางจิตแพทย์มันจะเป็นหลักสูตรของเขาเองโดยตรงเลยทีเนี้ยมันก็เลยเป็นแบบนั้นแหละก็คือว่าง่ายๆก็คือจิตแพทย์ที่เขาไม่รองรับเพราะว่าไลฟ์โค้ดไม่ได้เรียนจิตวิทยามาแบบที่เขาเรียนง่ายๆเลยนะคือไลฟ์โค้ดไม่ได้เรียนหลักทางจิตวิทยามาเหมือนกับที่จิตแพทย์หรือนักจิตเรียนจิตแพทย์เขาก็เลยไม่รับรองไลฟ์โค้ดแค่นั้นเองแต่มันไม่ได้หมายความว่าไลฟ์โค้ดจะเป็นของปลอมหรือว่าเชื่อไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นแค่ว่าเขาไม่รับรองเพราะว่าไลฟ์โค้ดไม่ได้เรียนทางจิตวิทยามาเหมือนที่เขาเรียนแค่นั้นเองให้เข้าใจง่ายๆว่าเป็นแบบนี้ครับทีนี้ถามว่าไลฟ์โค้ดมันปลอมไหมมันก็ไม่ปลอมหรอกเพราะว่ามันก็มีหลักสูตรของเขาเองเขาก็มีหลักสูตรของเขาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็เป็นไลฟ์โค้ดที่มีใบอนุญาตด้วยนะเพราะว่าไลฟ์โค้ดถ้าไลฟ์โค้ดปลอมคือไม่มีใบอนุญาตอันนั้นของไลฟ์โค้ดปลอมแต่ถ้าไลฟ์โค้ดที่มีใบอนุญาตอันนั้นเป็นไลฟ์โค้ดจริงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสุดท้ายเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยว่าเขาจะแบบเรียกว่าไงจะได้ผลไหมอะไรอย่างนี้อีกทีนึงแล้วแต่ว่าถามว่าไลฟ์โค้ดถ้าไลฟ์โค้ดที่มีใบอนุญาตเนี่ยไม่ปลอมแน่นอนครับเป็นไลฟ์โค้ดจริงเอาอย่างนี้ก่อนเนาะโอเคความเข้าใจผิดอันที่3ของคนไทยนะครับก็คือหลายๆคนเนี่ยเรียกคนเหล่านี้ว่าไลฟ์โค้ดแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นอย่างเช่นคุณภูคุณขุนเขาสิทธุเสนกระโจนบุตรคุณชรบุรณะหิรันคุณโปเชนสหรัฐคุณผู้กองเบนซ์คนเหล่านี้เป็นแค่นักพูดเฉยๆอาจจะเป็นนักพูดเชิงสร้างแรงบันดาลใจแต่เขาไม่ได้เป็นไลฟ์โค้ดเขาไม่ได้เรียนเรื่องการโค้ดมาเขาไม่มีใบอนุญาตในการเป็นไลฟ์โค้ดเขาไม่ใช่ไลฟ์โค้ดว่าง่ายๆทีเนี้ยผมต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าผมมองว่าคนพวกนี้เวลาเขาพูดอะไรเนี่ยเขาก็พูดตามความคิดของเขาซึ่งถ้าหากว่าวิธีการพูดของเขาบางทีเนี่ยพอคนเข้าใจผิดว่าเขาเป็นไลฟ์โค้ดปุ๊บมันอาจจะเป็นประเภทที่ว่าเฮ้ยบางทีการที่เขาพูดแบบนี้มันไม่ใช่เทคนิคของไลฟ์โค้ดนี่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะคือไลฟ์โค้ดจะไม่พูดแบบนี้นี่คุณพูดแบบนี้แปลว่ามันไม่ใช่เทคนิคของไลฟ์โค้ดดิเฮ้ยถ้าอย่างนั้นคุณเป็นไลฟ์โค้ดปลอมหรือเปล่าอะไรเงี้ยเฮ้ยถ้าอย่างนั้นคุณนอกรีดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยผมเลยมองว่าคือคนพวกนี้ถ้าเขาจะพูดอะไรเขาก็พูดตามความคิดของเขาเฉยๆซึ่งมันไม่ใช่เทคนิคของไลฟ์โค้ดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยอยากจะให้ทุกคนเข้าใจกันว่าแบบเขาไม่ได้เป็นไลฟ์โค้ดนะถ้าเกิดว่าเขาพูดอะไรที่มันไม่เหมือนกับเทคนิคที่ไลฟ์โค้ดพูดคุณจะได้เข้าใจว่าก็คือมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรเพราะเขาไม่ได้เป็นไลฟ์โค้ดก็จะมีคุณภูคุณขุนเขาคนหนึ่งที่เป็นนักจิตด้วยจะเป็นนักจิตวิทยาพัฒนาสมองด้วยก็จะมีคนหนึ่งที่ว่าอาจจะมีเรื่องของการเป็นนักจิตด้วยอีกอย่างหนึ่งเป็นนักจิตวิทยาแล้วก็เป็นนักเขียนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นนักพูดแทบจะเป็นนักพูดหมดเลยนะก็นี่คือสิ่งที่แบบอยากจะทำความเข้าใจกันทีนี้เนี่ยมาถึงคำถามสุดท้ายละที่หลายๆคนสงสัยก็คือไลฟ์โค้ดเนี่ยปลอมหรือเปล่าหลอกแดกเงินหรือเปล่าว่าง่ายผมมองอย่างนี้ครับผมมองว่าไลฟ์โค้ดเนี่ยถ้าเป็นไลฟ์โค้ดที่มีใบอนุญาตก็คือไม่ปลอมแต่มันก็มีทั้งคนที่ได้ผลแล้วก็คนที่ไม่ได้ผลคนที่ได้ผลก็จะบอกว่าไลฟ์โค้ดดีคนที่ไม่ได้ผลก็จะบอกว่าไลฟ์โค้ดเนี่ยหลอกแดกเงิน
ผมเลยมองว่าสุดท้ายเนี่ยไลฟ์โค้ชเนี่ยมันขึ้นอยู่กับจริตของแต่ละคนมากกว่าถ้าคุณถูกจริตกับเขามันก็ได้ผลถ้าคุณไม่ถูกจริตมันก็ไม่ได้ผลผมเลยมองอย่างนั้นมากกว่าครับว่ามันขึ้นอยู่กับจริตของคนมากกว่านะแต่ว่าถ้าเป็นไลฟ์โค้ชที่มีใบอนุญาตก็คือไม่ปลอมทีนี้เนี่ยก็ต้องพูดตรงๆว่ามันก็มีไลฟ์โค้ชบางคนเหมือนกันที่ว่าหลอกกินเงินจริงๆก็คือตั้งใจหลอกกินเงินเป็นการแบบเน้นธุรกิจแล้วก็ออกแนวจะหลอกกินเงินอันนี้ก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะไปหาไลฟ์โค้ชคุณก็ต้องไปหาด้วยความระวังนะต้องดูให้ดีๆต้องระวังนิดนึงด้วยในการหาไลฟ์โค้ชนะโอเคแล้วก็สุดท้ายเนี่ยไลฟ์โค้ชถ้าเป็นไลฟ์โค้ชจริงๆยังไงต้องมีใบอนุญาตครับโอเคครับนี่คือสิ่งที่ผมพยายามรวบรวมข้อมูลมานะระหว่างนักจิตวิทยาให้คำปรึกษากับไลฟ์โค้ชว่ามันต่างกันอย่างไรหวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยเหลือทุกท่านได้ไม่มากก็น้อยครับผมอาจจะพูดตกไปนิดนึงเรื่องของการปรับทุกข์คือจริงๆแล้วทั้งคู่ทั้งไลฟ์โค้ชทั้งนักจิตเขาปรับทุกข์ได้ทั้งคู่แต่ว่าไลฟ์โค้ชอาจจะออกแนวสร้างอนาคตมากกว่าโอเคสุดท้ายก็ขอฝากช่องไว้ด้วยครับก็หากใครชอบคลิปแนวนี้ครับก็ช่วยกันกด Subscribe ช่องเพราะว่าในอนาคตผมก็จะทำคลิปแนวนี้อีกนะจะได้ไม่พลาดการรับชมกันนะครับขอบคุณมากครับ